ในโลกนี้จะมีเกมอยู่2แบบให้ท่านเล่นครับเกมแบบที่1คือเกมที่มีขอบเขตกับอีกแบบคือเกมที่ไร้ขอบเขตในอีพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับ The Infinity Game ครับหากต้องพูดถึงเรื่องของความสำเร็จสูงสุดในชีวิตเราจะต้องเล่นเกมแบบไหนถึงจะไปจุดนั้นได้ความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ก็คือไม่ว่าท่านจะเล่นเกมอะไรอยู่ในตอนนี้ท่านจะตกอยู่ไปใน2ประเภทหากอยากจะประสบความสำเร็จสูงสุดท่านจะต้องมองหาเกมที่ไร้ขอบเขตคำถามก็คือแล้วเกมที่ไร้ขอบเขตที่แท้จริงคืออะไรในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาหาคำตอบสู่ความสำเร็จสูงสุดในชีวิตผ่านหนังสือ The Infinity Game ครับ You are listening to the Library Podcast. วันดีๆเริ่มต้นที่นี่ House 64 ผ้าปู 800 เส้นได้ นุ่ม ลื่น เย็นสบาย ทำจากคอตตอนแท้ 100% ลูบแล้วลื่นผิว ส้นเท้าแตกแค่ไหน ผ้าก็ไม่เป็นขุย House 64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ The Infinity Game กัน หนังสือเล่มนี้เป็นของคุณไซมอนซินเนกครับเป็นคนอีกคนหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกรวมถึงตัวผมเองด้วยความแตกต่างระหว่าง Start with Why กับหนังสือเล่มนี้ครับผมอาจจะบอกก่อนว่า The Infinity Game คือ Start with Why ที่อยู่ในแง่มุมของธุรกิจส่วน Start with Why คือการตั้งเป้าหมายแห่งความสำเร็จในชีวิตครับผมอาจจะต้องนิยามของคำว่าธุรกิจก่อนธุระก็คือสิ่งที่ท่านทำเป็นประจำส่วนกิจก็คือกิจการการงานธุรกิจครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรหากมันเป็นงานหากมันมีผลตอบแทนให้กับชีวิตของท่านนั่นคือธุรกิจตัวท่านคือธุรกิจกิจการที่เราสร้างขึ้นมาบางท่านอาจจะเป็นเจ้าของบริษัทนั่นก็คือธุรกิจเช่นกันและสิ่งที่น่าสนใจคือหากคุณผู้ฟังได้เขียนเป้าหมายของตัวเองลงในสมุดหรือใน journal ผมเชื่อว่าจะมีอยู่สักเป้าหมายหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานการเงินหรือแม้แต่การสร้างคุณค่าให้กับสังคมจะต้องมีเป้าหมายบางอย่างที่เชื่อมโยงอยู่กับ3แก่นนี้เราจะต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้ความฝันหรือธุรกิจที่เราตั้งเอาไว้ประสบความสำเร็จอย่าลืมนะครับทุกๆงานที่เราทำอยู่ล้วนมีความหมายในตัวของมันเองหากเราทำงานวันต่อวันขยันมากเลยแต่ไม่รู้วิสัยทัศน์ไม่รู้ถึงแก่นที่สำคัญจริงๆในการทำงานความขยันนั้นอาจจะไม่ได้นำพาท่านไปสู่ความสำเร็จแต่หากเราลองเอาบทเรียนหนังสือเล่มนี้มาปรับใช้ครับเกมของคนที่มองเห็นอนาคตหากเราขยันและมีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องแจ่มแจ้งชัดเจนความสำเร็จก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นและผมกล้าบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ฟังไม่ว่าท่านจะมีฐานะตำแหน่งอะไรอยู่ก็ตามก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันครับผมจะมีคำถามหนึ่งอยากให้คุณผู้ฟังตอบกับตัวเองซึ่งผมตอบแทนท่านไม่ได้เลยในแต่ละวันในตอนเช้าเมื่อท่านตื่นขึ้นมาท่านมีแรงบันดาลใจที่จะออกไปเผชิญกับโลกแห่งความเป็นจริงมากขนาดไหนครับคำตอบจะแตกต่างกันไปใช่ไหมครับแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังผมอยู่รวมถึงตัวผมเองด้วยต่างอยากที่จะตื่นมาในตอนเช้าและรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการทำบางสิ่งบางอย่างเราทุกคนอยากรู้สึกแบบนั้นครับแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับความสมปรารถนานั้นคำถามก็คือแล้วต้องทำอย่างไรมาดูกันว่าคุณไซมอนซินเนกได้เขียนอะไรไว้ในคำนำครับในทุกวันนี้ครับเราอยู่ในโลกที่เราเรียกกันว่าทุนนิยมทุกอย่างจะต้องเป็นตัวเลขผลกำไรจะต้องทำให้ตัวเลขนี้อยู่จุดที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่สิ่งที่มันจะต้องแปรเปลี่ยนตามก็คือวิถีชีวิตของมนุษย์เพราะคนที่มีอิทธิพลกับตัวเลขเหล่านั้นคือคนนั่นเองคนจึงถูกใช้เป็นแรงงานในทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าจากที่เราเคยทำงานในสมัยก่อนนะครับเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงผู้คนรอบตัวสร้างคุณค่าจากงานแล้วก็รับใช้ผู้คนในทุกวันนี้เราอาจจะไม่ได้ทำงานเพื่อความปรารถนานั้นแล้วเราทำงานเพื่อตัวเลขหรือเงินตรานั่นเองซึ่งตรงนี้แหละครับมันจะเป็นปัญหาเมื่อเงินตรามันมีตัวเลขมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเกมที่มีขอบเขตธุรกิจที่มีขอบเขตนั่นเองแต่ถ้าหากท่านอยากจะตื่นมาแล้วมีแรงบันดาลใจท่านจะต้องเล่นเกมแบบไม่มีขอบเขตครับคำถามก็คือแล้วต้องทำอย่างไรคุณไซมอนซินเนกเขาเขียนเอาไว้แบบนี้นะครับแท้จริงแล้วมนุษย์ทุกคนมีอำนาจที่จะสร้างโลกที่คนส่วนใหญ่ตื่นนอนอย่างมีแรงบันดาลใจทุกเช้าได้เราทุกคนสามารถรู้สึกปลอดภัยในที่ทำงานและกลับบ้านด้วยความรู้สึกเหมือนได้รับการเติมเต็มทุกท่านที่ฟังผมอยู่สามารถมีชีวิตแบบนั้นได้ครับความแตกต่างระหว่าง
กลุ่มคนที่ตื่นเช้ามาและมีแรงบันดาลใจกับอีกกลุ่มคนหนึ่งที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกหดหู่ไม่อยากไปทำงานมันเป็นเพราะกรอบความคิดครับกรอบความคิดของคนประเภทแรกคนที่มีแรงบันดาลใจจะเป็นคนที่มองเกมระยะยาวแบบไม่มีจุดสิ้นสุดเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายในภายหลังกับอีกคนประเภทหนึ่งที่ตื่นเช้ามาและไม่ได้มีแรงบันดาลใจต่อให้เขาจะมีงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่เขาก็รู้สึกไม่ได้อยากจะทำนี่คือกลุ่มคนที่มองเกมระยะสั้นหรือเกมที่มีขอบเขตครับตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจเราจะมาเริ่มเข้าสู่บทที่1กันเกมแบบมีขอบเขตและเกมแบบไร้ขอบเขตและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับซึ่งรายละเอียดเยอะมากคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้กันคุณแซมมอนซินเนตเขาเขียนเอาไว้ว่าเกมในโลกนี้จะมีอยู่2ประเภทโดยเฉพาะเกมของธุรกิจ Finity Game แบบมีขอบเขตนะครับและเกมแบบไร้ขอบเขตก็คือ Infinity Gameเกมแบบมีขอบเขตเล่นโดยผู้เล่นที่ระบุตัวได้มีกติกามีกฎตายตัวและมีวัตถุประสงค์ที่ตกลงกันไว้แล้วเช่น KPI ตัวเลขผลกำไรตามรายไตรมาสอันนี้จะเป็นตัวเลขที่ประมาณค่าไว้แล้วถ้าไปถึงจุดนั้นก็คือเข้าเส้นชัยใช่ไหมครับเกมนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อบรรลุวัตถุประสงค์นั้นตัวอย่างเกมแบบมีขอบเขตก็คือฟุตบอลผู้เล่นทุกคนสวมชุดแข่งและสามารถระบุตัวตนได้อย่างง่ายดายดังนั้นครับเกมก็จะสามารถสิ้นสุดลงได้เกมแบบมีขอบเขตมีจุดเริ่มต้นจุดกึ่งกลางและจุดสิ้นสุดตรงตัวครับนี่คือเกมแบบมีขอบเขตกับอีกเกมประเภทหนึ่งเกมแบบไร้ขอบเขตครับผู้เล่นในเกมแบบไร้ขอบเขตมีทั้งที่ระบุตัวได้และไม่ได้รวมถึงไม่มีกติกาที่ตายตัวสามารถเปลี่ยนแปลงและยืดหยุ่นได้ผู้เล่นในเกมนี้ยังคงทำอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการแม้กระทั่งการฝ่าฝืนข้อตกลงหากมันจำเป็นการเลือกแนวทางการเล่นเกมขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเขาและพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นเกมได้ทุกเมื่อไม่ว่าด้วยจะเหตุผลอะไรก็ตามหากมันเหมาะสมนะครับดังนั้นแล้วเกมแบบไร้ขอบเขตนั้นไม่มีขอบเขตเวลาสิ้นสุดเนื่องจากไม่มีเส้นชัยเกมแบบนี้จึงไม่มีสิ่งที่เรียกว่าชัยชนะครับวัตถุประสงค์ของเกมนี้ก็คือเล่นไปเรื่อยๆทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆและทำให้เกมดำเนินไปอย่างไม่มีวันจบคุณผู้ฟังจะเริ่มเห็นแก่นหรือความแตกต่างบางอย่างคนส่วนใหญ่กำลังเล่นเกมที่มีขอบเขตครับในขณะที่มีคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะเล่นเกมแบบไร้ขอบเขตมันจะเปรียบเทียบได้อย่างการมีวิสัยทัศน์ระยะสั้นกับระยะยาวคนส่วนใหญ่บนโลกนี้มีวิสัยทัศน์ก็จริงครับแต่มันเป็นระยะสั้นเช่นจะต้องรวยก่อน30เมื่อ30จะต้องมีบ้านมีรถมีชื่อเสียงมีอำนาจแต่พอไปถึงจุดหนึ่งเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการพอเขามาอยู่จุดนี้จริงๆแล้วยังไงต่อเพราะเขาไม่ได้มีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นในขณะที่คนแบบที่มีเกมไร้ขอบเขตเขาต้องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองหากเขามาถึงจุดหนึ่งแล้วเขาก็จะไปต่อเพราะเขารู้ว่าวิสัยทัศน์ที่เขาตั้งเอาไว้มันอาจจะเป็นเกมที่ไม่มีเส้นชัยผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพมาร์ติน ลูเทอร์ คิงครับมีความฝันอยากจะเห็นความเท่าเทียมของมนุษยชาติเขาจึงได้เปล่าปราศัยในครั้งนั้นถึงแม้เขาจะถูกสังหารแต่คำพูดชื่อเสียงตัวตนของเขายังอยู่บนโลกนี้นี่คือเกมที่ไม่มีขอบเขตครับขนาดเจ้าตัวไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วแต่ผู้คนก็ยังพูดถึงเขาหากเราครับมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จนถึงจุดนั้นมันเท่ากับว่าเรากำลังเล่นเกมแบบไร้ขอบเขตนี่อาจจะเป็นแก่นสำคัญที่ทำให้คุณผู้ฟังตื่นเช้ามาและมีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนชีวิตนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกชื่นชอบและมันมีความลึกซึ้งในตัวมันเองแต่อีกความจริงหนึ่งที่เราเองก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกวันนี้ครับปัจจุบันนี้ช่วงเวลาที่ท่านกำลังฟังผมอยู่ถ้าเราลองฟังผู้นำหรือเจ้าของธุรกิจหรือแม้แต่ตัวเราหลายคนจำนวนมากในทุกวันนี้จะพบว่าเราไม่รู้จักเกมที่ตัวเองกำลังเล่นอยู่บางคนพูดถึงเรื่องของการเอาชนะผู้อื่นการแข่งขันมีเยอะมากครับเราเผชิญกับการแข่งขันตั้งแต่เด็กๆหมกมุ่นอยู่กับการเอาชนะคู่แข่งและประกาศต่อโลกว่าเราจะต้องดีที่สุดพวกเขาบอกว่าวิสัยทัศน์ของพวกเขาคือการเป็นที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมธุรกิจการเป็นที่หนึ่งความเชี่ยวชาญในตลาดทว่าในเกมแบบไม่มีเส้นชัยครับเรื่องพวกนี้เป็นไปไม่ได้การเป็นที่หนึ่งเราก็ไม่สามารถวัดได้ว่าที่หนึ่งคืออะไรหากเล่นเกมแบบ Infinity นะครับเขาจึงได้บอกเอาไว้ว่าเมื่อเราเป็นผู้นำที่มีกรอบคิดแบบมีขอบเขตเราจะเจอปัญหาครับปัญหาที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือการบั่นทอนความไว้วางใจความร่วมมือเช่นบริษัทที่ต้องการให้พนักงานเค้นตัวเลขผลกำไรออกมาให้มากที่สุดพนักงานก็จะต้องสละชีวิตส่วนตัวสละความสุขเพื่อที่จะไปผลักดันตัวเลขให้บริษัทมันจึงกลายเป็นปัญหาว่าทำไมคนทุกวันนี้มักจะเจอปัญหาจากการทำงานเยอะมากครับ
ฉะนั้นผมจะหัวข้อนี้ให้คุณผู้ฟังลองคิดตามประโยชน์ของกรอบคิดแบบไร้ขอบเขตไม่ว่าท่านจะอยู่ในจุดไหนของชีวิตถ้าท่านมีกรอบความคิดแบบนี้ท่านจะกลายเป็นผู้นำเท่านั้นเลยครับเพราะอะไรตรงนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับหนังสือเล่มนี้ได้ถูกเขียนเอาไว้ว่าในเกมแบบไร้ขอบเขตมูลค่าขององค์กรหรือมูลค่าของงานที่ท่านทำไม่อาจวัดได้ด้วยเกณฑ์ความสำเร็จและกรอบเวลาที่กำหนดขึ้นตามอำเภอใจแต่ต้องวัดจากความต้องการมีส่วนร่วมของผู้คนที่จะทำให้องค์กรหรือตัวท่านประสบความสำเร็จทั้งในช่วงที่พวกเขาทำงานและหลังจากที่ลาออกไปแล้วพูดได้ง่ายๆเลยก็คือหากท่านอยากจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนอย่าทำงานเพื่อเงินอย่าทำงานเพื่อผลประโยชน์ระยะสั้นผมยืนยันตรงนี้ครับเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากตัวผมเองเป็นผู้นำองค์กรเงินคือเลือดครับแต่ธุรกิจผมจะต้องมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นให้ได้เช่นพนักงานที่ผลักดันวิสัยทัศน์ลูกค้าคู่ค้าทางธุรกิจสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าเงินครับหากผมสามารถดูแลสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะช่วงเวลาผ่านไปเท่าไหร่เงินจะกลายเป็นรางวัลตอบแทนหรือแม้ถ้าผมเป็นพนักงานประจำผมจะทำงานเพียงเพื่อผลประโยชน์ระยะสั้นไม่ได้เพราะถ้าผมหวังเพียงเพื่อเงินผมจะไม่ได้เงินครับแต่ถ้าผมคิดว่างานที่ผมทำอยู่มันไปสร้างคุณค่าให้กับบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่กว่าถึงแม้ตัวผมจะไม่ได้อยู่แต่คุณค่าของงานที่ผมทำจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นี้ทุกท่านลองคิดดูครับว่างานที่ผมทำมันจะมีอิทธิพลขนาดไหนงานเดียวกันเลยแต่กรอบความคิดแตกต่างกันเป็นกรอบความคิดแบบไร้ขอบเขตนั่นเองหรือแม้ถ้าคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่เป็นคนที่กำลังอยู่ในระบบการศึกษานะครับผมเชื่อว่าตอนนี้ครับในระบบการศึกษาก็จะเน้นไปในเรื่องของการแข่งขันกันจะต้องสอบให้ได้เลขตัวเดียวในอันดับในห้องจะต้องทำเกรดให้ได้ดีๆพอไปมหาลัยก็จะต้องเอาชนะเพื่อนหรือคู่แข่งของท่านให้ได้พอไปทำงานก็จะต้องแข่งกันเพื่อที่จะเข้าไปในบริษัทที่มีความมั่นคงการแข่งขันจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดแต่มันเป็นเกมที่เอาชนะได้แค่ระยะสั้นครับในระยะยาวคุณอาจจะต้องสูญเสียอะไรไปหลายอย่างมากแต่ในทางกลับกันหากเราถูกปลูกฝังให้มีความเป็นผู้นำตั้งแต่เนิ่นๆถึงแม้เราจะต้องแข่งขันกันแต่เราจะต้องพาคนที่ทำไม่ได้ไปประสบความสำเร็จด้วยกันมันอาจจะดูเหมือนยากครับแต่แท้จริงแล้วเค้กบนโลกนี้มีไม่จำกัดเลยเค้กบนโลกนี้มีเพียงพอสำหรับพวกเราทุกคนถ้าเราแบ่งปันกันเมื่อเรามีความเป็นผู้นำเราทำให้คนที่อยู่หลังแถวมาอยู่ใกล้เคียงกับคนที่ประสบความสำเร็จได้เราจะเป็นผู้นำครับโลกใบนี้จะกลายเป็นโลกที่มีแต่ผู้นำทุกคนจะไว้ใจกันทุกคนจะเชื่อใจกันนี่ก็จะเป็นขุมพลังที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ครับเพราะเหตุผลที่ทำให้มนุษยชาติกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งและฉลาดที่สุดมันเป็นเพราะว่าเราร่วมมือกันได้ครับและถ้าเราไม่ร่วมมือกันเราเอาแต่แข่งขันกันมันจะเกิดอะไรขึ้นครับผมจะยกตัวอย่างถึงธุรกิจที่มีกรอบความคิดแบบไร้ขอบเขตนะครับครั้งหนึ่งเขาประสบความสำเร็จมากเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับธุรกิจที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อเกมแบบไร้ขอบเขตไม่ได้คิดถึงแค่ตัวบริษัทเองหรือไม่ได้คิดถึงแค่ผลประโยชน์เพียงเท่านั้นผลประโยชน์สำคัญครับแต่มันมีอะไรที่สำคัญกว่านั้นชุมชนเศรษฐกิจประเทศและโลกใบนี้ซึ่งการทำแบบนี้ย่อมส่งผลดีต่อเกมผมจะพูดถึงจอร์จอีสแมนครับอดีตผู้ก่อตั้งบริษัทโกดักครับถึงแม้บริษัทโกดักจะขึ้นชื่อว่าไม่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์ปัจจุบันแล้วแต่ครั้งหนึ่งเขาก็เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จและทุกคนให้การยอมรับในตอนนั้นจอร์จอีสแมนครับผู้ก่อตั้งบริษัททุ่มเทให้กับวิสัยทัศน์ในการทำให้การถ่ายรูปเป็นเรื่องง่ายและเข้าถึงได้สำหรับทุกคนในยุคนั้นการถ่ายรูปเป็นอะไรที่ไกลตัวมากครับเพราะอุปกรณ์เยอะมากกว่าจะถ่ายได้แต่ละรูปมันจะมีแรงต้านสูงมากเขาจึงมีความฝันว่ามนุษยชาติควรที่จะมีโอกาสได้บันทึกความทรงจำเอาไว้ด้วยการถ่ายรูปเขาก็เลยพยายามทำให้การถ่ายรูปเป็นเรื่องง่ายครับนี่คือวิสัยทัศน์ของเขาทุกท่านเห็นไหมครับเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยในตอนนั้นเขาตระหนักว่าวิสัยนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับความสุขของพนักงานและชุมชนที่พวกเขาอาศัยอยู่ในปีคศ1912โกดักเป็นบริษัทแห่งแรกที่จ่ายเงินปันผลให้พนักงานโดยพิจารณาจากผลประกอบการของบริษัทและบวกกับในตอนนั้นครับจอร์จอีสแมนเขาไม่ได้คิดถึงตัวเองเขาเริ่มให้เงินสนับสนุนการหาความรู้เพิ่มเติมสำหรับพนักงานนะครับแล้วก็เขายังพยายามผลักดันนอกเหนือจากงานหลายหมื่นตำแหน่งที่โกดักสร้างขึ้นเขาก่อตั้งโรงพยาบาลโรงเรียนดนตรีและสนับสนุนสถาบันการศึกษาขั้นสูงนี่เป็นเหตุผลครับว่าทำไมในช่วงแรกโกดักถึงประสบความสำเร็จมากเพราะเขาคิดแบบเกมที่ไร้ขอบเขตหากเขาคิดเพียงแค่ผลประโยชน์ระยะสั้นเขาจะไม่ถูกจดจำเลยผมชอบตรงนี้ที่เขาได้เขียนเอาไว้ครับ
ป้าหมายที่มีขอบเขตเป็นแค่เครื่องบ่งบอกความคืบหน้าในการทำวิสัยทัศน์แห่งอนาคตให้เป็นจริงการที่ทุกคนพุ่งเป้าไปยังวิสัยทัศน์ที่ไร้ขอบเขตมันจะไม่เพียงผลักดันให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆแต่ยังช่วยเพิ่มผลกำไรด้วยครับอันที่จริงผู้นำที่มีกรอบคิดแบบไร้ขอบเขตมักทำกำไรได้สูงในระยะยาวมากกว่าตรงนี้ผมอาจจะบอกว่าผมเอาไปปรับใช้ในธุรกิจของตัวเองตั้งแต่ Start with Why ครับในทุกๆครั้งที่มีการประชุมผมอาจจะไม่ได้ค่อยพูดถึงเรื่องของตัวเลขสักเท่าไหร่นักการมีตัวเลขที่บ่งบอกถึงผลประกอบการรายไตรมาสเป็นเรื่องที่ดีครับแต่อย่าได้หมกมุ่นเกินไปแต่สิ่งที่ผมพยายามให้ทีมงานหรือพนักงานใส่ใจมากที่สุดคือวิสัยทัศน์และปณิธานสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากปณิธานและวิสัยทัศน์จะเป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนว่างานที่อยู่ตรงหน้าเราที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้แท้จริงความหมายของมันคืออะไรนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากมันไม่ใช่ตัวเลขครับมันอาจจะไม่ใช่ผลประกอบการที่ใครหลายคนคาดหวังแต่มันส่งอิทธิพลกับจิตใจครับจิตใจและความรู้สึกของมนุษย์และเมื่อความรู้สึกของมนุษย์มีความรู้สึกว่างานที่เขาทำมันมีความหมายในตัวหลังจากนั้นเดี๋ยวผลตอบแทนบางอย่างมันจะตามมาและมันไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ด้านการเงินอย่างแน่นอนทีนี้ต่อไปจะเป็นบทเรียนสำหรับคุณผู้ฟังที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในงานที่ทำอยู่แล้วถ้าหากเราอยากจะประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องทำธุรกิจแต่อยากมีความเชี่ยวชาญจนเป็น number one หรือเป็นคนที่สามารถสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ได้มีกลยุทธ์อะไรบ้างเขาบอกไว้ว่าผู้นำที่มีกรอบคิดแบบมีขอบเขตใช้ผลประกอบการของบริษัทเพื่อแสดงคุณค่าในวิชาชีพของตนส่วนผู้นำที่มีกรอบคิดแบบไร้ขอบเขตจะใช้อาชีพของตัวเองเพื่อยกระดับคุณค่าในระยะยาวของบริษัทครับคนที่จะประสบความสำเร็จในงานที่ทำจะเป็นคนที่ทำเพื่อองค์กรจริงๆถึงจะสำเร็จฉะนั้นแล้วหากใครก็ตามที่ทำงานเพื่อเงินโอกาสความสำเร็จมันจะลดน้อยลงครับถึงท่านจะต้องการสิ่งนั้นและความจริงก็คือคุณค่าส่วนใหญ่ที่เราจะต้องวัดด้วยเกมไร้ขอบเขตนั้นมันวัดไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีมาตรวัดเป็นตัวเงินเกมไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงเพราะเราเกษียณอายุบริษัทยังคงเล่นเกมต่อไปโดยไม่มีเราแต่ต่อให้เราจะอยู่หรือไม่เกมที่เราได้สร้างเอาไว้ผลงานของกรอบคิดแบบไร้ขอบเขตที่ได้สร้างเอาไว้จะถูกส่งคุณค่าต่อให้กับคนรุ่นหลังโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนี่คือความมหัศจรรย์ของ Infinity Game ครับฉะนั้นผมจะสรุปบทแรกให้คุณผู้ฟังการใช้กรอบคิดแบบไร้ขอบเขตจะชักนำให้ท่านมีแรงบันดาลใจในทุกเช้าได้อย่างแน่นอนถึงแม้งานที่ทำอยู่จะทำเป็นงานเดิมแต่ความคิดของท่านเปลี่ยนเราจะรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในที่ทำงานเราจะรู้สึกได้รับการเติมเต็มเมื่อหมดวันเมื่อถึงเวลาที่เราต้องออกจากเกมเราจะมองย้อนกลับไปยังเส้นทางชีวิตและเส้นทางอาชีพที่ผ่านมาและเราก็จะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้วนี่คือเหตุผลที่มนุษย์ถึงทำงานทำให้เรามีคุณค่าและถ้าเราสามารถรับรู้ได้ถึงคุณค่าด้วยงานที่เราทำนั่นแหละครับคือชีวิตที่มีความหมายทีนี้พอคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะอยากตั้งเป้าหมายหรืออยากตั้งปณิธานของตัวเองแล้วผมจะพูดถึงบทต่อไปครับปณิธานอันดีงามหากเรารู้ว่า why หรือปณิธานของเราแท้จริงแล้วคืออะไรคุณผู้ฟังหลายท่านถามว่า why ที่ผมพูดบ่อยๆคืออะไร why คือปณิธานนะครับปณิธานคือคุณค่าบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะส่งต่อให้กับผู้อื่นสังคมหรือแม้แต่โลกใบนี้หากเรามีปณิธานที่ชัดแจ่มแจ้งท่านจะมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตและเจ้าแรงบันดาลใจนั้นจะสามารถถูกเอาไปส่งต่อให้กับผู้อื่นได้เมื่อนั้นแหละครับท่านคือผู้นำคุณไซมอนซิเนกเขาเขียนไว้แบบนี้ครับการเล่นเกมแบบมีขอบเขตเป็นการเล่นเพื่อเอาชนะต่อให้เราตั้งใจว่าจะเล่นให้ดีและสนุกกับเกมเราก็ไม่ได้เล่นเกมเพื่อที่จะพ่ายแพ้เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่มีขอบเขตเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะเอาชนะผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาแต่เกมแบบไร้ขอบเขตครับเป้าหมายไม่ใช่เพื่อการเอาชนะเป้าหมายคือการพัฒนาให้ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆโดยไม่หยุดคนที่อยากเป็นผู้นำในเกมนี้จึงต้องมีปณิธานครับปณิธานอันดีงามคือวิสัยทัศน์ที่เฉพาะเจาะจงซึ่งว่าด้วยอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือยังไม่เกิดขึ้นมันจะน่าดึงดูดจนทำให้ผู้คนยินดีเสียสละเพื่อผลักดันหากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงใครก็ได้ที่เป็นผู้นำระดับโลกคนที่มีแรงบันดาลใจในชีวิตของท่านส่วนใหญ่นะครับเขาจะมีปณิธานบางอย่างที่อยากจะสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองปณิธานเขาจะใหญ่มากใหญ่จนขนาดทำให้ผู้คนอยากจะมาติดตามความฝันของเขานั่นแหละครับคือความมหัศจรรย์ของปณิธานทำให้คนคนหนึ่งจากคนธรรมดากลายเป็นผู้นำผู้เขียนครับเขาได้ต่อเอาไว้ว่า
ปณิธานอันดีงามไม่เหมือนกับเหตุผลในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหตุผลมีจุดเริ่มต้นจากอดีตมันคือเรื่องราวตั้งแต่ต้นและคำอธิบายที่แสดงถึงตัวตนค่านิยมและความเชื่อแต่ขณะที่ปณิธานอันดีงามเกี่ยวข้องกับอนาคตครับอาจจะเรียกว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ก็ว่าได้และสิ่งที่สำคัญก็คือคนประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทุกคนมีปณิธานเป็นของตัวเองเพราะปณิธานอันดีงามที่เรากำลังผลักดันคือสิ่งที่ทำให้งานและชีวิตของเรามีความหมายมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรามุ่งเน้นไปยังสิ่งที่เหนือกว่ารางวัลแบบมีขอบเขตและชัยชนะส่วนตัวและมันจะทำให้ท่านอยากเล่นเกมต่อไปตรงนี้แหละครับผมจะให้คุณผู้ฟังตั้งปณิธานหรือลองทำเช็คลิสต์ทบทวนปณิธานของตัวเองปณิธานอันดีงามคือวิสัยทัศน์ที่เฉพาะเจาะจงว่าด้วยอนาคตที่อาจจะยังไม่เกิดขึ้นและถ้าจะให้ปณิธานอันดีงามสามารถกำหนดทิศทางให้กับงานของเราสร้างแรงบันดาลใจให้เรายอมเสียสละและทำงานของเราให้อยู่ต่อไปอีกหลายชั่วอายุคนเราจะต้องทำเช็คลิสต์5ข้อนี้ครับต่อไปนี้จะเป็นมาตรฐาน5ข้อของปณิธานที่ยอดเยี่ยม 1. ปณิธานนั้นต้องสนับสนุนบางสิ่งอย่างเต็มกำลังและมีความหวัง 2. ปณิธานนั้นต้องครอบคลุมและเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่อยากมีส่วนร่วมให้ผู้คนสามารถเข้ามาร่วมปณิธานเดินทางไปกับท่านได้นั่นเองเพราะนี่คือความสำคัญของการเป็นผู้นำ 3. ปณิธานของท่านต้องเป็น giver ครับเป็นฝ่ายให้เพื่อผลประโยชน์ของคนอื่นเป็นหลักนะครับท่านอาจจะได้รับผลประโยชน์มาด้วยก็ได้แต่จะต้องเริ่มต้นด้วยการเป็น giver หรือผู้ให้เสียก่อนและ 4. ครับยืดหยุ่นครับปณิธานที่ยืดหยุ่นต้องสามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองเทคโนโลยีหรือวัฒนธรรมได้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาและปณิธานที่ดีงามมักจะไม่ใช่ปณิธานที่ทำเพียงแค่ชั่วอายุเราอาจจะไปต่อถึงหลายชั่วอายุคนการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่รับมือได้และข้อสุดท้ายปณิธานที่ยอดเยี่ยมจะต้องมีความเป็นอุดมคติครับต้องยิ่งใหญ่อาจหาญและดูเหมือนจะไม่มีทางบรรลุผลได้เลยตรงนี้แหละครับความท้าทายจะอยู่ตรงนี้คนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกไม่มีใครพยากรณ์อนาคตได้สักคนครับแต่เขาสร้างอนาคตนั้นขึ้นมาเลยเขาหล่อหลอมเชฟ the future ขึ้นมาด้วยความคิดด้วยกำลังคนของเขาด้วยปณิธานของเขานั่นเองฉะนั้นผมอาจจะบอกได้ว่าเพียงแค่เช็คลิสต์5ข้อนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้ค้นพบและค้นหาปณิธานของตัวเองผมจะค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อนะครับอย่างที่ 1สนับสนุนบางสิ่งอย่างเต็มกำลังและมีความหวังคุณไซมอน ซิเนกได้เขียนเอาไว้ว่าปณิธานอันดีงามคือการสนับสนุนและเชื่อมั่นในบางสิ่งไม่ใช่ต่อต้านบางสิ่งผู้นำสามารถปลุกระดมผู้คนให้ต่อต้านอะไรบางอย่างได้โดยง่ายและอาจจะทำให้ผู้คนบ้าคลั่งได้ด้วยซ้ำคนเรามักจะระเบิดอารมณ์เมื่อโมโหหรือหวาดกลัวแต่ในทางกลับกันการสนับสนุนผู้นำที่เน้นไปในทางสนับสนุนจะให้ผู้คนมีแรงบันดาลใจช่วยจุดประกายจิตวิญญาณของพวกเขาและให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและมองโลกในแง่ดีผมจะย้อนไปในช่วงของสงครามโลกนะครับสงครามโลกจะมี2ฝั่งใหญ่ๆฝั่งหนึ่งจะเน้นไปที่การต่อต้านทำให้ผู้คนเนี่ยเกลียดทำให้ผู้คนไปโทษสิ่งใดสิ่งอื่นนี่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งส่วนฝั่งที่2คือฝั่งที่ให้ผู้คนมองหาสิทธิเสรีภาพสนับสนุนบางสิ่งบางอย่างรวมจิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียวกันและก็ร่วมมือกันคุณผู้ฟังคิดว่าใครจะชนะครับประวัติศาสตร์บอกเราไว้หมดแล้วครับผู้ที่ทำให้ผู้คนมีกำลังใจสามารถสนับสนุนมีแรงบันดาลใจในการลงมือกระทำสิ่งที่มีคุณค่าเขาจะสามารถกลายเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมได้เสมอดังนั้นครับการสนับสนุนทำให้เราจดจ่ออยู่กับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นเพื่อจุดประกายจินตนาการอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับการสนับสนุนบางสิ่งบางอย่างอย่างเต็มกำลังและมีความหวังคือเกมที่ไร้ขอบเขตในขณะที่การต่อต้านคือเกมที่มีขอบเขตเพราะมุ่งมั่นแต่การกำจัดบางสิ่งบางอย่างนั่นเองเช็คลิสต์ข้อที่2ครับปณิธานของท่านต้องครอบคลุมและเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่อยากมีส่วนร่วมมนุษย์อยากรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่างครับนี่คือความจริงนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมนุษย์ถึงต้องเคารพและศรัทธากับความเชื่อบางอย่างทำไมมนุษย์ถึงมีความเป็นชาตินิยมเพราะมนุษย์อยากรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่างครับนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมผู้นำบนโลกนี้ถึงมีน้อยมนุษย์กระหายความรู้สึกของการเป็นพวกเดียวกันและมีความสุขเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มฉะนั้นหากท่านต้องการสร้างปณิธานที่ยิ่งใหญ่ปณิธานอันดีงามจะกลายเป็นคำเชิญให้ผู้คนมาร่วมมือกับท่านเพื่อผลักดันสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองเมื่อถ้อยคำแสดงปณิธานอันดีงามช่วยให้เราจินตนาการถึงอนาคตมันจะปลุกเร้าบางสิ่งบางอย่างทั้งผู้อื่นและตัวท่านเอง
ทีนี้ผมจะถามคุณผู้ฟังอีกครั้งปณิธานที่ท่านต้องการสร้างหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคืออะไรคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกแค่นี้ล่ะพอหรือเปล่าไม่พอครับคุณไซมอนเขาบอกว่าองค์กรที่บอกแค่ว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกหรือสร้างผลกระทบเขาจะไม่ได้เจาะจงเลยว่าพวกเขาอยากบรรลุผลสำเร็จในเรื่องใดคำสัญญาแบบนี้อาจจะทำให้รู้สึกดีครับแต่มันกว้างเกินกว่าจะช่วยให้ผู้คนตัดสินใจได้ว่าอยากจะเข้าร่วมหรือไม่พูดได้ง่ายๆเลยก็คือท่านจะต้องเจาะจงด้วยหากจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นท่านเจาะจงว่าจะทำอะไรจะเจาะจงแค่ว่าเปลี่ยนแปลงโลกไม่พอครับต่อไปเช็คลิสต์ข้อที่3มุ่งเป็นฝ่ายให้เพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่นเป็นหลักปณิธานอันดีงามต้องมีผู้อื่นมาเกี่ยวข้องครับก็คือฝ่ายผู้ให้และฝ่ายผู้รับผู้ให้จะมอบอะไรบางอย่างเช่นแนวคิดการทำงานหนักผลลัพธ์จากการลงมือทำหรือผลตอบแทนเพื่อช่วยผลักดันปณิธานส่วนผู้รับก็จะได้ผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นถ้าอยากให้ปณิธานอันดีงามผ่านมาตรฐานข้อนี้ผลประโยชน์จากผู้ให้จะต้องเป็นของคนอื่นไม่ใช่เป็นของผู้ให้เสียเองครับผมว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ชัดเจนครับหากเราต้องการเป็นผู้ให้ผลประโยชน์จากการให้นั้นต้องตกไปเป็นของผู้อื่นห้ามตกเป็นของเราครับส่วนผลประโยชน์อื่นๆที่จะเข้ามาหาเราอย่าได้สนใจเดี๋ยวมันจะตามมาเองในภายหลังผมจะอ่านบทนี้คุณผู้ฟังนะครับสมมุติว่าเจ้านายของคุณให้คำแนะนำในเรื่องอาชีพการงานคำแนะนำนั้นต้องก่อให้เกิดประโยชน์ต่อหน้าที่การงานเป็นหลักไม่ใช่หน้าที่การงานของเขาถ้าเกิดคุณเป็นนักลงทุนคุณต้องตั้งใจว่าผลประโยชน์หลักๆของการลงทุนในบริษัทหนึ่งจะช่วยให้บริษัทนั้นผลักดันปณิธานอันดีงามเพื่อสังคมถ้าท่านเป็นผู้นำท่านต้องตั้งใจว่าผลประโยชน์ที่เกิดจากเวลาการทำงานความพยายามและการตัดสินใจผลประโยชน์เหล่านั้นจะตกเป็นของพนักงานเป็นหลักครับถ้าท่านทำแบบนี้ได้ท่านจะมีผู้ตามที่จริงใจท่านจะกลายเป็นผู้นำที่ถูกพูดถึงในหน้าประวัติศาสตร์หรือถ้าคุณผู้ฟังขายของครับผลประโยชน์จากสินค้านั้นควรจะมุ่งเน้นไปที่ลูกค้าเป็นหลักครับเท่านั้นเลยไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเช็คลิสต์ข้อต่อไปยืดหยุ่นต้องสามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเมืองเทคโนโลยีและวัฒนธรรมได้เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับผู้นำที่ปรารถนาจะใช้กรอบคิดแบบไร้ขอบเขตจะเป็นผู้นำที่ดีเมื่อคำนึงถึงแบบอย่างจากคำประกาศอิสรภาพการยึดมั่นต่อความเท่าเทียมและสิทธิไม่อาจเพิกถอนได้ของมนุษย์ตามที่บรรดาผู้ก่อตั้งสหรัฐระบุไว้พูดง่ายๆก็คือในตอนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อตั้งเขาระบุถึงความมีอิสรภาพสิทธิของมนุษยชนและก็ความเท่าเทียมและสิ่งนี้ครับมันจะต้องมีการพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะในบางครั้งมนุษย์ก็มีความแบ่งแยกซึ่งกันและกันโดยไม่รู้ตัวมันจะต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมโกดักถึงไม่สามารถเดินต่อไปได้ในโลกธุรกิจเพราะเขาไม่สามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงการเข้ามาโค่นล้มของกล้องดิจิทัลได้ตลาดจะมีขาขึ้นและขาลงผู้คนผ่านมาและผ่านไปเทคโนโลยีพัฒนาอยู่ตลอดเวลาไม่เคยหยุดส่วนสินค้าและบริการก็จะปรับตัวให้เข้ากับรสนิยมของผู้บริโภคและอุปสงค์ของตลาดสิ่งเหล่านี้ไม่ยั่งยืนครับฉะนั้นปณิธานที่ยิ่งใหญ่หากมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่ไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ความสำเร็จก็อย่าได้พูดถึงมันจะกลายเป็นฝันกลางวันในทันทีนี่จะเป็นอีกเช็คลิสต์อีกข้อหนึ่งครับที่สำคัญมากรับมือกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ครับข้อต่อไปคือมีความเป็นอุดมคติยิ่งใหญ่กล้าหาญและดูเหมือนไม่มีทางบรรลุผลได้ข้อนี้ตรงตัวครับผมอาจจะไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลยปณิธานที่ยิ่งใหญ่ก็จะต้องยิ่งใหญ่สมชื่อการเดินทางไปสู่ปณิธานอันดีงามหากปณิธานนั้นไม่ยิ่งใหญ่มากพอคนก็จะไม่ตามท่านแรงบันดาลใจที่ท่านจะได้รับจากปณิธานนั้นก็จะไม่เพียงพอที่จะผลักดันฉะนั้นผมอาจจะบอกคุณผู้ฟังได้ว่าสำหรับข้อนี้ความปรารถนาสูงสุดในชีวิตของท่านคืออะไรผมเคยอธิบายไว้ในหนังสือ Start with Why นะครับหนังสือเล่มนั้นจะอธิบายถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายและความปรารถนาในชีวิตที่ยิ่งใหญ่เมื่อท่านตั้ง Why ได้แล้วมาค้นหาปณิธานผ่านหนังสือเล่มนี้อีกครั้งก็ยังได้ครับทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับเมื่อคุณผู้ฟังทำเช็คลิสต์ปณิธานของตัวเองแล้วจดบันทึกครับปณิธานแบบเป็นลายลักษณ์อักษรจะทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศหากเราคิดได้แต่เราไม่เคยจดบันทึกเราจะลืมครับอย่าเชื่อมั่นในความจำของมนุษย์มากเกินไปเพราะมันมี error บ่อยครับเมื่อผู้นำแต่ละรุ่นมีเข็มทิศอยู่ในมือสายตาของพวกเขาจะจับจ้องเลยเส้นขอบฟ้าออกไปพวกเขาจึงสามารถนำทางเทคโนโลยีการเมืองและบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมของยุคสมัยใหม่ได้ในที่สุดทีนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านได้เริ่มเขียนปณิธานของตัวเองออกมาแล้วเราจะมาทำเช็คลิสต์ข้อนี้กัน
สิ่งที่คุณตั้งเป็นปณิธานมันเป็นปณิธานจริงๆหรือไม่หลังจากนี้จะเป็นบทสุดท้ายนะครับเราจะมาเล่นเกมกันเราจะให้มาทายกันว่าปณิธานอะไรที่ใช่และไม่ใช่คุณไซมอนบอกว่าเราจำเป็นต้องมองให้ออกว่าอะไรคือปณิธานจอมปลอมเหตุผลข้อแรกเพราะการทำตามปณิธานจอมปลอมไม่ช่วยให้องค์กรหรือตัวท่านพร้อมกับเกมแบบไร้ขอบเขตและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเราจะได้รู้ว่าตัวเองมีปณิธานอันดีงามจริงหรือไม่และกลับไปคิดเกี่ยวกับมันใหม่อีกรอบหากจำเป็นต้องทำเรามาเริ่มที่ข้อที่ 1ภารกิจอันทะเยอทะยานไม่ใช่ปณิธานอันดีงามการทำงานหนักการผลักดันสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียวไม่สามารถเป็นปณิธานที่ดีงามได้เพราะอะไรเขาบอกว่าบางสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราอาจจะมองว่ามันเป็นปณิธานคุณไซมอนซิเนกเขายกตัวอย่างถึงการไปแหยกดวงจันทร์ครั้งแรกของมนุษยชาติครับในตอนนั้นจอห์น F. เคนเนดีกล่าวด้วยความแน่วแน่เราเลือกที่จะไปดวงจันทร์ในทศวรรษนี้ไม่ใช่เพราะมันเป็นเรื่องง่ายแต่เพราะมันเป็นเรื่องยากเราอาจจะรู้สึกว่านี่เป็นปณิธานของผู้นำประเทศหรือเปล่าคุณไซมอนซิเนกเขาบอกแบบนี้ถึงแม้มันจะเป็นปณิธานก็จริงแต่เมื่อมนุษย์ขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ปุ๊บทุกอย่างก็จบเป้าหมายก็จบแล้วแสดงว่านี่เป็นเกมแบบมีขอบเขตมันจึงไม่ใช่ปณิธานอันดีงามปณิธานอันดีงามแค่ความทะเยอทะยานไม่พอครับมันจะต้องสามารถทำไปได้เรื่อยๆด้วยนี่คือข้อสำคัญถึงแม้ภารกิจอันทะเยอทะยานจะสร้างแรงบันดาลใจในช่วงเวลาหนึ่งแต่แรงบันดาลใจนั้นก็จะมาพร้อมกับวันหมดอายุภารกิจอันทะเยอทะยานคือเป้าหมายที่อาจหารสร้างแรงบันดาลใจและมีขอบเขตภายในเกมมันไม่อาจแทนที่เกมแบบไร้ขอบเขตได้นี่คือข้อที่ 1ครับหากให้ผมสรุปง่ายๆก็คือมันจะต้องทำและส่งต่อไปถึงชั่วอายุคนได้ข้อที่ 2การเป็นที่ 1ไม่ใช่ปณิธานอันดีงามสำหรับข้อนี้ตัวผมเองก็โดนครับการเป็นที่ 1หรือการเป็นชั้นนำนับเป็นปณิธานที่ดีงามไม่ได้เขาบอกไว้แบบนี้ครับหลายองค์กรหลายธุรกิจต้องการที่จะเป็นผู้นำธุรกิจผู้นำตลาดต้องการเป็นที่ 1เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดซึ่งมันดูสร้างแรงบันดาลใจก็จริงแต่มันเป็นเกมแบบมีขอบเขตครับเพราะถ้าหากเราย้อนกลับไปในตอนแรก Infinity Game คือเกมที่ไร้ขอบเขตการเอาชนะผู้อื่นจึงไม่ใช่ตัวเลือกหรือแฟกเตอร์ที่สำคัญสำหรับเกมนี้เลยการเป็นที่ 1หรือการเป็นชั้นนำไม่สามารถเป็นปณิธานอันดีงามได้เพราะถึงแม้เราจะเป็นที่ 1ไม่รู้ว่าจะพิจารณาจากเกณฑ์วัดอะไรก็ตามตำแหน่งนี้ก็จะอยู่เพียงชั่วคราวเวลาผ่านไปก็จะมีคนที่เก่งกว่าท่านมาแทนที่เกมไม่ได้จบลงเมื่อเราขึ้นไปถึงตำแหน่งเป็นที่ 1และเนื่องจากเกมก็จะยังดำเนินต่อไปเราจึงมักพบว่าตัวเองเล่นเกมแบบตั้งรับเพื่อรักษาตำแหน่งมากกว่าที่จะผลักดันวิสัยทัศน์และปณิธานเขาจึงบอกเอาไว้ว่าผู้นำที่มีกรอบคิดแบบไร้ขอบเขตเข้าใจว่าการเป็นที่ 1มันไม่ใช่เรื่องถาวรมันไม่จีรังยั่งยืนพวกเขาดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นคำว่าดีขึ้นบ่งบอกถึงพัฒนาการอยู่ตลอดเวลาครับตรงนี้เป็นคีย์ที่สำคัญดีขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นให้มากกว่าก่อนนั่นแหละครับคือสิ่งที่ควรค่าแก่การเอามาปรับใช้ในการหาปณิธานมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนได้รับเชิญให้มีความทุ่มเทสามารถสร้างพลังงานเพื่อสร้างความก้าวหน้าดังนั้นคำว่าดีขึ้นในเกมแบบไร้ขอบเขตมันดีกว่าการเป็นที่ 1ครับนี่คือข้อที่ 2ข้อที่ 3การเติบโตก็ไม่ใช่ปณิธานอันดีงามพูดง่ายๆมันจะขัดกับข้อที่แล้วครับการดีขึ้นเพียงอย่างเดียวเป็นปณิธานที่ดีงามไม่ได้ครับผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมติว่ามีเพื่อนบ้านคุณผู้ฟังกำลังออกจากบ้านคุณก็ถามเขาว่าจะไปไหนเขาก็ตอบว่าไปเที่ยวคุณก็สงสัยว่าไปเที่ยวที่ไหนเพื่อนบ้านของคุณก็ตอบว่าก็บอกแล้วไงว่าจะไปเที่ยวคุณก็บอกว่ารู้แล้วครับแต่คุณจะไปเที่ยวที่ไหนล่ะเพื่อนบ้านของคุณก็ตอบอีกว่าก็จะไปเที่ยวคุณก็เลยลองใช้กลยุทธ์ใหม่ครับโอเคคุณจะไปเที่ยวงั้นคุณวางแผนจะไปเที่ยวอย่างไรบ้างจากนั้นเพื่อนบ้านของคุณก็ตอบครับผมจะขับรถไปตามถนนเส้นนี้วันละประมาณ500กิโลเมตรคำถามก็คือสิ่งที่เราต้องการรู้จริงๆคือการเดินทางหรือกลยุทธ์การเดินทางของเขาหรือไม่ใช่ครับเราแค่อยากรู้ว่าเขาจะไปที่ไหนมันจะไม่ต่างจากชีวิตจริงเลยหากเราถามว่าคุณอยากมีเป้าหมายอะไรในชีวิตเขาบอกแค่ว่าอยากรวยขึ้นอยากมีชีวิตที่มั่นคงขึ้นแล้วทำไมคุณถึงอยากมีเป้าหมายนั้นล่ะหลายคนก็จะตอบไม่ได้หรือถ้าเราถามว่าแล้วคุณมีวิธีการอะไรที่ชัดเจนบ้างเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นหลายคนก็ตอบไม่ได้เช่นกันฉะนั้นแล้วเพียงแค่การเติบโตไม่ใช่ปณิธานอันดีงามครับตรงนี้จะมีความปนตลกอยู่เล็กน้อยหากคุณถามองค์กรหนึ่งว่าปณิธานของบริษัทคุณคืออะไรทำไมบริษัทของคุณถึงยังดำรงอยู่และองค์กรนั้นตอบกลับมาคือเราต้องการเติบโต
บทสนทนาก็จะไม่ต่างกับเพื่อนบ้านที่ตอบว่าไปเที่ยวตอนที่คุณถามว่าจะไปที่ไหนผมชอบตรงนี้ที่เขาได้เขียนเอาไว้มากเลยครับการเติบโตคือผลลัพธ์ไม่ใช่ปณิธานและเหตุผลของการดำรงอยู่เมื่อเรามีปณิธานอันดีงามเราจะเต็มใจเสียสละผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อผลักดันปณิธานนั้นหากเราคิดว่าเงินหรือการเติบโตเป็นปณิธานเราย่อมมีแนวโน้มมากขึ้นที่จะเสียสละคนอื่นหรือแม้แต่ปณิธานดังกล่าวเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองสิ่งที่สำคัญคือไม่มีสิ่งไหนเติบโตได้ตลอดเวลาเมื่อถึงจุดหนึ่งก็ย่อมต้องเจอวิกฤตเจอขาลงเป็นเรื่องปกติครับข้อต่อไปครับโครงการเพื่อสังคมก็ไม่ใช่ปณิธานอันดีงามพูดให้ง่ายที่สุดก็คือการเป็นการกุศล 100% ก็ไม่ใช่ปณิธานครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับโครงการเพื่อสังคมไม่ใช่ปณิธานอันดีงามและบริษัทย่อมไม่ได้รับแรงผลักดันจากปณิธานเพียงเพราะพวกเขาเป็นสปอนเซอร์กิจกรรมเดินมาราธอนบริจาคเงินเพื่อการกุศลไม่ใช่เลยครับพวกเขาไม่ได้รับแรงผลักดันจากปณิธานเพียงเพราะแจกผลิตภัณฑ์ฟรีให้คนที่ไม่มีกำลังทรัพย์จะซื้อแต่ถ้าหากตัวคุณหรือองค์กรของคุณมีปณิธานที่จะทำการกุศลแบบ 100% จริงๆอันนี้ไม่ว่ากันแต่โดยส่วนใหญ่ครับโดยส่วนใหญ่แล้วโครงการเพื่อสังคมเป็นคำเชิงธุรกิจที่ใช้เรียกการบริจาคเพื่อการกุศลถึงแม้โครงการแบบนี้จะเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมและน่ายกย่องแต่ถ้าคุณไม่ใช่องค์กรการกุศลมันก็เป็นแค่สิ่งหนึ่งที่บริษัททำโครงการเพื่อสังคมต้องเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการผลักดันแนวทางที่บริษัทหาเงินและบริจาคเงินต้องมีส่วนช่วยในการผลักดันปณิธานนั้นนั่นต่างหากจึงจะเป็นแก่นแท้ของการให้ต่อไปผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆสมมติผมเป็นคนดังมากเลยผมไปบริจาคเงินเพื่อที่จะโปรโมตตัวเองคุณผู้ฟังคิดว่ายังไงครับผมไปบริจาคเงินผมเป็นผู้ให้เลยนะแต่คุณก็จะรู้สึกว่าการให้ของผมมันดูไม่จริงใจอย่างไรไม่รู้นั่นก็หมายความว่าการให้นั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับปณิธานอันดีงามเลยและถ้าผมให้บางสิ่งบางอย่างเพียงเพราะหวังผลประโยชน์กลับมาปณิธานที่ดีงามก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับและถ้าคุณผู้ฟังฟังมาตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเพราะเราเชื่อมั่นในอิทธิพลของความรู้และศักยภาพการเรียนรู้ของมนุษย์สิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคนในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ House 64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Line@ @HAUS64